ว้างมากค่ะวันนี้อากาศดีมากเลยนะทะเลจำลองบางรักพัฒนาบางบัวทองเที่ยวกันได้นะก็ฟิลคล้ายๆบางแสนอะแต่ว่าใกล้กว่าบางแสนเสิร์ชกิโลเรียบร้อยก่อนมาทำกันบ้านมาดี